วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นกันนะคะก็นี่เลยค่ะเป็นแมวขโมยเหรียญนะแล้วก็มาพร้อมกันตรงนี้มันจะมีรูปแมวแต่ว่าเขาไม่ได้ระบายสีเนาะอันนี้จะเขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นเลข0แล้วก็เลข1แล้วก็เลข2แล้วก็เลข0เนาะแบตเตอรี่ก็ใส่ตรงนี้ค่ะด้านนี้ก็จะไม่มีอะไรเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนาะแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นลูกปลาที่เหมือนกับว่าแมวเก็บไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้น่าจะเป็นกีบปลาแล้วก็หางปลานี้หัวปลาแล้วก็มีลูกกระต่ายอยู่ตรงนี้เนาะเป็นสีทองแล้วก็มีจาค่ะเป็นสีขาวๆก้าก็จะเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขอบเนาะแต่ว่าไม่ใช่แล้วก็จะเหมือนกับว่าจะให้เราวางเหรียญตรงนี้แล้วก็จะให้เราวางเหรียญตรงนี้เนาะแล้วก็เริ่มดูกันเลยเนาะแล้วก็จะเอาเหรียญทั้งหมดนี้มาวางนะนี่ค่ะเป็นเหรียญบาทนะจะดูที่ตรงนี้เลยค่ะอุ้ยเหรียญออกแล้วก็มาลองอีกเหรียญนะชอบมากเลยค่ะของเล่นนี้ก็ปกติจะเป็นไซเลตแบบนี้นะแม่ปกติก็จะเป็นไซเลตแบบนี้ค่ะแล้วก็เพื่อว่าแมวอยู่ในกล่องแล้วเจ้าของวางเหรียญเอาไว้แมวก็มันจะขโมยนะโอเคค่ะมาเริ่มเลยเนาะคราวนี้ก็เหลือ4เหรียญแล้วค่ะนี่ค่ะดูเลยแล้วก็เหมือนกับว่าของเล่นออมสินนะคะแล้วก็ต่อไปเหรียญที่2เหมือนกับว่าเป็นออมเงินของน้องๆแล้วก็เหมือนกับว่าเล่นสนุกดีแต่ว่าจะเป็นออมเงินนะคะเป็นการหยอดกระปุกเป็นการหยอดกระปุกค่ะจะได้หยอดกระปุกพร้อมๆกับไปของเล่นสุดน่ารักอย่างนี้ค่ะเมื่อกี้เหรียญสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับว่าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะถ้าจะมีของเล่นออกมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บ